Okay, student, this is Unit 6, Education and Online Learning. The skill that we are going to learn today is speaking. Teacher Kwan will ask you the first question. What is distance learning? คำถามข้อนี้นะครับคุณครูขวัญถามว่า distance learning คืออะไรครับก็คือการเรียนทางไกลนั่นเองครับเด็กๆสามารถช่วยกันตอบได้นะครับ Distance learning is a way of learning remotely without being in regular face-to-face contact with the teacher in the classroom. Students may not always be physically present at a school. ตรงนี้นะครับคือคำตอบของ distance learning นะครับการเรียนทางไกลนะครับก็คืออะไรครับก็คือการเรียนในระยะไกลครับโดยไม่ต้องมาพบเจอหน้ากันนะครับ face to face contact นะครับกับคุณครูนั่นเองในชั้นเรียนนะครับซึ่งนักเรียนเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาที่โรงเรียนด้วยครับ Have you ever studied online? แล้วเด็กๆทุกคนล่ะครับเคยเรียนออนไลน์กันหรือเปล่าครับ Yes or no? Right 80% of this classroom have experience to learn online Wow, 80%. Yeah That's a lot. Okay let's move to next question okay. Let's. If yes, is it a good system? Why? Students let's discuss this question เด็กๆครับลองช่วยคุณครูคิดหน่อยสิครับว่าข้อดีคืออะไรครับทำไมการเรียนออนไลน์เนี่ยจึงมีแบบส่วนดีครับแล้วดียังไงครับ Who want to share your answer ปิยพัฒน์Tell me Save time right Save time ปิยพัฒน์นะครับบอกผมนะครับบอกคุณครูว่าแบบนี้ดีมากเลยครับเพราะประหยัดเวลาครับ Can you save transportation cost right นะครับสมชายนะครับบอกคุณครูว่าช่วยประหยัดค่าเดินทางครับคุณครูขวัญ Wow. Okay now let's move next Okay, so we're going to have a look at a conversation and we're going to try and answer the questions that follow. Okay Question 1. What did the teacher say that was the main benefit of online learning? ข้อนี้นะครับเขาถามว่าทำไมครับข้อดีหลักๆแล้วของการเรียนออนไลน์คืออะไรครับ Question 2. Why is online learning cheaper? ครับในคำถามข้อที่2นะครับเขาถามว่าทำไมการเรียนออนไลน์จึงถูกกว่าครับ And question 3. What did the students say they would miss if they studied online? สิ่งไหนครับที่นักเรียนได้กล่าวครับว่าเขาจะต้องพลาดไปถ้าเขามาเรียนออนไลน์ครับ Okay, shall we have a look at the conversation? Yeah okay For today's lecture, we are going to discuss the pros and cons of online learning. This is your chance to ask some questions. What is the biggest advantage to online learning? As far as I know, there are in fact many advantages to online learning. The biggest would be increased flexibility. What does that mean? It means you can study when you want to, how you want to, and where you want to. But bear in mind the workload would still be the same as in-class programs. Not much different then. So I wonder why some would choose online learning. Another benefit to online learning is that online programs are actually more affordable. Imagine not having to pay transportation costs, textbooks, lunch, to eat out, or dorms. You can save thousands. But there are fewer online courses, and being at home studying alone is no fun. I would miss the social interaction I have with other students.
จากประโยคแรกนะครับนักเรียนคุณครูเขาถามว่าสำหรับการเลคเชอร์ในวันนี้นะครับเขาจะพูดถึงข้อดีและข้อเสียของการเรียนออนไลน์ครับซึ่งคุณครูเนี่ยได้เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ถามคำถามครับสำหรับนักเรียนแล้วนะครับนักเรียนต้องการที่จะรู้ถึงข้อดีที่สุดนะครับในการเรียนออนไลน์ว่าเป็นยังไงบ้างต่อมานะครับคุณครูก็ได้ตอบว่าจริงๆแล้วการเรียนออนไลน์เนี่ยมีข้อดีมากมายเลยนะครับและสิ่งที่คุณครูเขาเห็นว่าดีที่สุดนั่นก็คือการทำไมครับมีความยืดหยุ่นทางเวลาหรืออย่างสิ่งอื่นๆมากมายนะครับที่คุณครูเขาเห็นทีนี้นักเรียนก็ยังสงสัยครับว่าสิ่งที่คุณครูพูดข้างบนเนี่ยหมายความว่ายังไงครับคุณครูก็เลยตอบกับนักเรียนนะครับว่าสิ่งที่คุณครูเขาพูดเนี่ยหมายความว่าเด็กๆหรือนักเรียนเนี่ยจะเรียนอย่างไรก็ได้ตามที่ต้องการหรือจะเรียนที่ใดก็ได้ตามที่นักเรียนต้องการครับแต่มีสิ่งหนึ่งครับที่เด็กๆทุกคนจะต้องจดจำเอาไว้เลยนั่นก็คือการบ้านหรืองานต่างๆก็ยังคงจะเหมือนเรียนในชั้นเรียนตามปกติครับนักเรียนก็เลยบอกว่าก็ไม่ได้ต่างกันเลยนี่ครับเด็กๆก็เลยสงสัยนะครับว่าอ้าวแล้วทำไมเนี่ยคนยังอยากจะเลือกเรียนออนไลน์อยู่ล่ะทีนี้คุณครูก็ได้พูดต่อนะครับคุณครูบอกว่าข้อดีอีกหนึ่งอย่างในการเรียนออนไลน์นั่นก็คือการเรียนออนไลน์เนี่ยราคาไม่แพงครับใครก็สามารถที่จะเข้าถึงได้คุณครูอยากให้เด็กๆลองนึกถึงว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยเด็กๆทุกคนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องทำไมครับจ่ายค่าเดินทางครับค่าหนังสือค่ารับประทานอาหารกลางวันค่าออกไปกินอาหารข้างนอกหรือค่าที่พักหรือค่าหอนั่นเองครับซึ่งสามารถประหยัดเงินไปได้หลายพันบาทเลยนะครับต่อมานะครับนักเรียนก็ได้พูดต่อจากคุณครูว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยในมุมมองของนักเรียนบอกว่าคอร์สที่เปิดสอนออนไลน์ครับยังมีน้อยเกินไปครับและเขาบอกว่าเด็กๆบอกว่าโอ้โหการเรียนที่บ้านเนี่ยเรียนคนเดียวเนี่ยไม่สนุกเอาเสียเลยครับคิดถึงเวลาที่ได้เจอเพื่อนๆจังเลยครับนี่คือบทสนทนาทั้งหมดครับ Okay, so now we're going to check some comprehension questions. I'm going to read out some true or false, and you have to decide if they are true or if they are false. Question 1. The students are discussing the pros and cons to online learning with their peers. True or false? And the answer is false. ข้อนี้นะครับจากประโยคข้างต้นนะครับเขาบอกว่านักเรียนเนี่ยกำลังพูดคุยเกี่ยวกับข้อดีและข้อเสียของการเรียนออนไลน์กับเพื่อนของเขานะครับ with their peers ก็คือเพื่อนร่วมชั้นเรียนจริงๆแล้วตรงนี้ไม่ใช่ครับเป็นการดิสคัสกับใครครับกับคุณครูของเขานั่นเองครับดังนั้นข้อนี้จึงเป็นคำตอบที่ผิดครับ Question 2. There are not many online learning courses available. True or false?The answer is true. ในข้อที่2นะครับประโยคนี้บอกว่ามีคอร์สที่เรียนออนไลน์จำนวนไม่มากอยู่นะครับจากที่เด็กพูดนะครับข้อนี้จึงถูกนะครับเพราะว่านักเรียนตอบคุณครูตอนท้ายๆแล้วนะครับบอกว่าคุณครูครับเนี่ยคอร์สเรียนออนไลน์มีน้อยจังเลยครับคุณครู Question 3. You have less work studying online. True or false? And the answer is false.ตรงข้อ3นะครับประโยคนี้แปลว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยคุณจะมีงานหรือการบ้านลดลงครับซึ่งคำตอบเป็นคำตอบที่ผิดนะครับไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าจากประโยคที่เราดูนะครับคุณครูพูดกับนักเรียนว่างานทุกอย่าง workload ต่างๆภาระงานต่างๆก็ยังคงเท่าเดิมเท่ากับในชั้นเรียนปกตินั่นเองครับ Question 4. There are still assignments and homework in both learning online courses and in-class programs. True or false? The answer is true. จากข้อ4นะครับข้อนี้เขาบอกว่ามีภาระงานต่างๆมีกันบ้านนะครับในชั้นเรียนออนไลน์เนี่ยกับชั้นเรียนปกติเนี่ยยังคงเหมือนเดิมเลยซึ่งตรงนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับก็อ้างอิงมาจากข้อเมื่อสักครู่นะครับที่คุณครูบอกว่าภาระงานเหมือนกันกับในชั้นเรียนปกติครับนั่นหมายความว่าก็ยังต้องมีงานครับเรียนออนไลน์ไม่มีงานไม่ได้ครับไม่งั้นเดี๋ยวนักเรียนไม่ได้ฝึกฝนนะครับ Question 5. The student has extensive background knowledge and online learning. True or false? And the answer is false. ข้อนี้นะครับเขาบอกว่านักเรียนเนี่ยมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับออนไลน์เรียนรู้นะครับคำตอบข้อนี้ก็คือไม่ถูกต้องครับ Let's have a look at some more questions. Question 1.
What did the teacher say that was the main benefit of online learning? ข้อที่1นะครับยังจำคำถามได้ไหมครับที่คุณครูให้นักเรียนก่อนดูบทสนทนานะครับข้อนี้นะครับเขาถามว่าจริงๆแล้วคุณครูเขากล่าวถึงข้อดีหลักๆแล้วของการเรียนออนไลน์เป็นยังไงครับ And the answer? Increased flexibility. มีความยืดหยุ่นมากขึ้นนั่นเองครับ Question 2. Why is online learning cheaper? ในข้อที่2นะครับเขาถามว่าทำไมการเรียนออนไลน์จึงถูกกว่าการเรียนในห้องเรียนปกติครับ And the answer is you do not have to pay for transportation, dormitory, fees, lunch at school or textbooks. จากคำตอบตรงนี้นะครับทำไมจึงถูกกว่าล่ะครับ ก็เพราะว่าเด็กๆหรือนักเรียนเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเสียค่าเดินทางครับไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าหอพักครับไม่จำเป็นต้องเสียค่าอาหารกลางวันและที่สำคัญครับไม่จำเป็นต้องเสียค่าหนังสือเรียนครับบางทีเด็กๆอาจจะดาวน์โหลดมาได้นะครับ And question 3. What did the students say they would miss if they studied online? ในข้อ3เนี่ยนะครับเขาถามว่าทำไมเด็กๆกล่าวว่าเขาจะต้องพลาดอะไรไปถ้าเขาเรียนออนไลน์ครับ And the answer is social interaction. แน่นอนครับถ้าเราเรียนออนไลน์เราเรียนคนเดียวครับเราอยู่ที่บ้านคนเดียวครับเด็กๆอาจจะรู้สึกเบื่อไม่ได้ไปเจอเพื่อนตัวเป็นๆนะครับดังนั้นสิ่งที่เด็กเขาจะต้องพลาดไปเลยก็คือ social interaction ก็คือการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมนั่นเองครับ Ooh, let's have a look at some expressions. ตรงนี้นะครับจะเป็น expression ในการที่เราใช้ไว้การอภิปรายกันเองนั่นเองนะครับ So here we're going to have a look at expressions for asking about or for an opinion. ตรงนี้นะครับจะใช้ในการถามหาความคิดเห็นต่างๆนะครับ Let's have a look. Can you tell me what do you think about of? What's your opinion about? Do you think, feel? How do you feel about? May I ask you? ตรงหน้านี้นะครับทั้งหมดนี้ก็คือคำถามที่นักเรียนสามารถนำไปใช้ในการถามหาความคิดเห็นได้นะครับ Expressing your opinions. เมื่อสักครู่นะครับเราเรียนการถามความคิดเห็นไปแล้วตรงนี้นะครับจะเป็นการแสดงความคิดเห็นของเราบ้างนะครับ As far as I'm concerned, I think, in my opinion, as far as I know, in my view, I don't think, I don't believe that. Well, if you ask me, if you want my honest opinion. ตรงหน้านี้นะครับนักเรียนสามารถใช้คำทั้งหมดเหล่านี้สำนวน expression ทั้งหมดเหล่านี้ในการนำไปแสดงความคิดเห็นได้นะครับง่ายสุดนักเรียนอาจจะพูดแค่ว่า in my opinion แล้วนักเรียนก็พูดสิ่งที่นักเรียนคิดเห็นก็ได้นักเรียนจะเจอทั่วไปครับและนักเรียนอาจจะใช้คำอื่นก็ได้เช่น as far as I know in my view view ในที่นี้ไม่ใช่วิวทิวทัศน์นะครับแต่ view ในที่นี้ก็คือความคิดเห็นนั่นเองครับและสุดท้ายครูชอบคำสุดท้ายจังเลย if you want my honest opinion honest ในที่นี้ก็คือความคิดเห็นที่จริงใจมาจากใจเราเลยนะครับ Expressing agreeing or disagreeing. สำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นการแสดงว่าเราเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นเองครับ Let's start with agreeing. You could say, I can't agree with you more. I think so. That's a very good, important point. That's exactly how I see it. ตรงด้านนี้นะครับจะเป็นการพูดว่าเราเห็นด้วยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประโยคแรกนะครับบางคนอาจจะไปสงสัยเพราะเห็น couldn't ไม่เป็นปฏิเสธจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ I couldn't agree with you more ก็คือฉันเห็นด้วยกับคุณอย่างยิ่งครับโดยเฉพาะ4ประโยคตรงนี้เก็บไปใช้ได้นะครับถ้านักเรียนเห็นด้วยกับสิ่งนั้นนะครับ Disagree. I understand that, but I don't quite agree there. I wouldn't say that. I don't think so. ตรงด้านนี้นะครับจะใช้ในการแสดงการไม่เห็นด้วยครับดูอย่างประโยคแรกนะครับ I understand that but เหมือนจะเข้าใจนะครับแต่เรามีคำแย้งมาครับเห็นไหมครับก็เป็นการแย้งอย่างสุภาพนะครับทั้งหมดนี้เลยนะครับนักเรียนสามารถนำไปใช้ได้และเป็นการแสดงความไม่เห็นด้วยอย่างสุภาพมากๆครับ The next part is asking for clarification. When you don't understand something, you might want that person to clarify, to explain it simple. ต
ตรงด้านนี้นะครับถ้านักเรียนไม่เข้าใจอะไรนักเรียนสามารถใช้ expression เหล่านี้นะครับในการถามสิ่งนั้นให้กระจ่างหรือชัดเจนได้ครับ What do you think? What's your opinion? Would you like to say something? What do you mean? What are your ideas? What are you trying to say? นักเรียนสามารถนำประโยคเหล่านี้นะครับไปใช้ถามได้นะครับถ้านักเรียนต้องการอยากจะได้ความกระจ่างหรือความชัดเจนนั่นเองครับ Let's practice. Okay, guys, so here you have a conversation. Complete the conversation with the phrases given. A. That's a very good point. B. In my opinion. C. I couldn't agree more. And D. I understand that, but. We're going to give you 2 minutes to read through and fill in the gaps. Are you ready? Okay, Teacher Kwan, I think it's the right time to check the answer, right? Yeah, Okay. let's have a look. What's your opinion about online studying? Is it better than the traditional way? In my opinion, I love it. I don't even have to leave my house in order to get a degree, so convenient. I couldn't agree more. Plus, I always have no idea what to wear to go to school. I understand that, but there are some downsides of it too. I, for one, couldn't force myself to stay focused on the lessons at all time. That's a very good point. I don't think I could either. ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูคำอธิบายนะครับว่าแต่ละประโยคเนี่ยหมายความว่ายังไงและทำไมเราจึงเติมคำตอบเหล่านี้ครับเริ่มต้นด้วยที่นักเรียน A นะครับนักเรียน A เขากำลังถามความคิดเห็นเห็นไหมครับเขาใช้ประโยคที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับเขาถามว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับกับการเรียนออนไลน์ครับและเขาก็ถามว่าเนี่ยมันดีกว่าการเรียนแบบเดิมหรือเปล่านะครับถ้าเราเดานะครับ the traditional way เนี่ยถ้าเราแปลคำว่า traditional ก็คือดั้งเดิมแบบดั้งเดิมก็คือการเข้าไปเรียนในห้องเรียนจริงๆนั่นเองครับ A อยากรู้ความเห็นครับทีนี้ student B เนี่ยก็เลยตอบข้อ B ครับ in my opinion student B แสดงว่าทำไมครับอยากจะแสดงความคิดเห็นครับนักเรียน B เนี่ยชอบครับเพราะ 1. ไม่ต้องออกจากบ้านครับซึ่งมันเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากๆเลยครับทีนี้นักเรียน A ก็ทำการตอบรับประโยคด้านบนนะครับใช้คำว่า I couldn't agree more เหมือนที่คุณครูได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับก็คือเห็นด้วยอย่างยิ่งครับ plus นะครับ plus ในที่นี้ก็คือเป็นการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
สิ่งหนึ่งที่ Student A พูดก็คือไม่รู้ว่าจะใส่อะไรไปโรงเรียนดีครับดังนั้นนักเรียน B ก็เลยบอกว่า I understand that but นะครับก็เข้าใจดีเห็นไหมครับ I understand that but เมื่อสักครู่เราเรียนไปแล้วครับเป็นการแสดงการไม่เห็นด้วยถูกไหมครับแต่เป็นการแสดงการไม่เห็นด้วยอย่างสุภาพครับเขาบอกว่า there are some downsides of it too มันก็มีอะไรครับมีข้อเสียนั่นเองครับถูกเปล่าเนื่องจากทำไมครับบังคับตัวเองให้เรียนบทเรียนไม่ได้เลยครับ Student A ก็เลยบอกว่า that's a very good point I don't think I could either ก็คืออย่าว่าอย่างนี้อย่างนั้นเลยนักเรียน A เองก็ทำไมครับก็ไม่สามารถที่จะโฟกัสกับบทเรียนได้เช่นกันครับ Okay, let's learn some new words. มาเรียนคำศัพท์ใหม่กันดีกว่าครับนักเรียน Pros and cons. Pro and con means the advantages and disadvantages of something, especially something that you are considering doing, such as pros and cons of online learning. คำนี้นะครับคือคำว่า pros and cons ถ้าภาษาไทยนะครับเราจะแปลว่าข้อดีและข้อเสียนะครับจากตัวอย่างข้างล่างนะครับนักเรียนจะเห็นว่าเราใช้ of นะครับ pros and cons of online learning ก็คือข้อดีและข้อเสียของการเรียนออนไลน์นั่นเองครับ Actually has very similar meanings to in fact, indeed, and really. An example, another benefit to online learning is that online programs are actually more affordable. จากหน้านี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีคำหนึ่งที่เราเอามาจากบทสนทนาของเรานะครับก็คือคำว่า actually นอกจากคำว่า actually แล้วนะครับยังมีคำอื่นๆด้วยก็คือ in fact, indeed, and really และตัวอย่างข้างล่างนะครับเขาก็เลยบอกว่าข้อดีอีกหนึ่งอย่างในการเรียนออนไลน์นั่นก็คือทำไมครับทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงได้นะครับมีเงินจ่ายแล้วก็เข้าถึงไปเรียนออนไลน์โปรแกรมเหล่านั้นได้จริงๆครับ And here's an idiom I'm pretty sure some of you might not know. Bear in mind or keep in mind. But bear in mind the workload will still be the same as in-class programs. เด็กๆครับ2ตัวนี้นะครับ bear in mind keep in mind นักเรียนลองเดาความหมายจากบริบทนี้นะครับลองเดาสิครับ bear ในที่นี้ใช่หมีหรือเปล่าครับไม่ใช่แน่ๆครับ bear in mind ในที่นี้ก็คือให้จำไว้นะครับจำใส่ใจ or to remember นะครับอันนี้นะครับเราตัดตอนมาจากบทสนทนานะครับก็คือมีสิ่งหนึ่งที่นักเรียนจะต้องจำไว้เลยนะครับนั่นก็คือว่าภาระงานต่างๆทำไมครับก็ยังคงเหมือนกับในชั้นเรียนปกตินั่นเองครับ Advantage. Advantage means something that helps you to be more successful than others. And here are some synonyms of the word advantage. Benefit, profit. Example, development of high-level thinking is one of the advantages of collaborative learning. คำนี้นะครับความหมายก็คือข้อดีนั่นเองนะครับจากตัวอย่างนะครับนักเรียนจะเห็นว่าทำไมครับพัฒนาการในด้านการคิดขั้นสูงเป็นหนึ่งในข้อดีของการเรียนรู้แบบร่วมมือกันครับ Disadvantage. Disadvantage means something that causes problems or that makes someone or something less likely to be successful or effective. Synonyms are drawback, downside. No face-to-face interaction is one of the disadvantages of online learning. คำนี้นะครับ disadvantage นะครับก็คือข้อเสียนั่นเองครับจากตัวอย่างประโยคนะครับเราจะเห็นว่าทำไมครับการไม่มีปฏิสัมพันธ์เลยเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในข้อเสียของการเรียนออนไลน์นั่นเองครับทั้งนี้มี synonym ก็คือคำที่มีความหมายใกล้เคียงกันหรือเหมือนกันก็คือคำว่า drawback downside ครับ It's time to speak. ทีนี้แล้วนะครับนักเรียนถึงเวลาที่นักเรียนจะต้องพูดเองบ้างแล้วล่ะครับ Think and create a conversation talking about pros and cons of doing group work via online platform by using these guidelines. ทีนี้นะครับนักเรียนจะต้องคิดครับและสร้างบทสนทนาขึ้นมาเองครับทีนี้เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับพูดเกี่ยวกับเรื่องข้อดีและข้อเสียของการทำงานกลุ่มผ่านระบบออนไลน์ครับโดยใช้ตัวช่วยต่างๆเหล่านี้ครับ
Number 1. Greeting and leading a discussion about online learning and group work activities. Ask students' opinion about online group work activities. ตอนแรกนะครับนักเรียนที่สวมบทบาทเป็นคุณครูนะครับจะต้องทำการทักทายนักเรียนก่อนนะครับและเป็นผู้นำการอภิปรายในชั้นเรียนครับโดยเรื่องที่จะทำการอภิปรายในชั้นเรียนในที่นี้ก็คือการเรียนออนไลน์ครับและการทำงานกลุ่มครับโดยถามความคิดเห็นเกี่ยวกับการทำงานกิจกรรมกลุ่มผ่านระบบออนไลน์ครับ Number 2. Agree with teacher's statement. ตรงนี้นะครับจะเป็นนักเรียนชายนะครับคนที่สวมบทนักเรียนชายจะต้องเห็นด้วยกับประโยคที่คุณครูพูดนะครับก็คือเห็นด้วยกับประโยคที่พูดเกี่ยวกับการทำกิจกรรมกลุ่มผ่านระบบออนไลน์ครับ Number 3. Disagree with teacher's statement. ตรงนี้นะครับนักเรียนหญิงที่สวมบทบาทจะต้องพูดไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณครูพูดครับ Number 4. Asking students reasons why they agree or disagree with the statement. ตรงนี้นะครับนักเรียนที่สวมบทบาทเป็นคุณครูนะครับจะต้องถามหาเหตุผลนะครับว่าทำไมนักเรียนคนนี้จึงเห็นด้วยและทำไมนักเรียนคนนี้จึงไม่เห็นด้วยกับข้อความข้างต้นนั่นก็คือการทำกิจกรรมกลุ่มผ่านระบบออนไลน์นั่นเองครับ Number 5. Stating his reasons why he agrees with the statement. ทีนี้นะครับเมื่อสักครู่นักเรียนชายตอบเห็นด้วยใช่ไหมครับต่อมานะครับตรงนี้นะครับนักเรียนชายก็จะต้องบอกเหตุผลครับว่าทำไมเขาเห็นด้วยกับการทำกิจกรรมกลุ่มผ่านออนไลน์ครับ And number 6. Stating her reasons why she disagrees with the statement. นักเรียนที่สวมบทเป็นนักเรียนหญิงนะครับก็จะต้องบอกเหตุผลของฝั่งตัวเองเหมือนกันแต่เหตุผลตรงนี้นะครับก็คือเหตุผลว่าทำไมเธอจึงไม่เห็นด้วยกับข้อความที่คุณครูเขากล่าวไว้ก็คือการทำกิจกรรมกลุ่มงานผ่านระบบออนไลน์นั่นเองครับ And number 7. Concluding students' opinion and talking about both sides of doing online group work activities. ตรงนี้นะครับนักเรียนที่สวมบทบาทเป็นคุณครูหรือคุณครูจริงๆก็ได้นะครับจะต้องสรุปความคิดเห็นของนักเรียนทั้งคู่นะครับและคุณครูก็จะต้องกล่าวถึงทั้งข้อดีและข้อเสียของการทำกิจกรรมกลุ่มผ่านระบบออนไลน์ครับเป็นไงครับกิจกรรมนี้ยากหรือง่ายครับนักเรียนAnd as we're ending the lesson, I leave you with a quote from Henry Ford. Anyone who stops learning is old, whether 20 or 80. Anyone who keeps learning stays young. ตรงนี้นะครับเป็นคำกล่าวของคุณเฮนรี่ฟอร์ดนะครับเป็นคำกล่าวที่ดีมากเลยนะครับเขากล่าวว่าใครก็ตามที่หยุดเรียนรู้จะกลายเป็นคนแก่ทันทีครับไม่ว่าคนนั้นจะอายุ20หรือ80ปีก็ตามแต่ใครก็ตามครับที่ยังคงเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาไม่มีวันแก่แน่นอนครับเป็นคำคมที่ดีมากๆเลยครับ Okay students you learn a lot right and you have an assignment to do with your friends okay I think you enjoy my class and learn a lot of things today I think it's time to say goodbye teacher Kwan Yeah, so sad. yeah so students see you next time and I will say goodbye Bye guys. ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน